สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาอันบ็อกซิ่งนะครับผมมาดูกันเลยมันคืออะไรนะนี่คือมอนิเตอร์ครับผมมอนิเตอร์ก็คือลำโพงนี่แหละลำโพงที่เอาไว้ฟังเอาไว้มิกเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมอยากได้มาตั้งนานแล้วผมก็ตกลงมาเป็นรุ่นนี้นะมาแกะพร้อมกันเลยเป็นรุ่นแซมสันยี่ห้อแซมสันรุ่น Resolv SE นะครับเขาอ่านว่า Resolv ใช่ป่ะ Resolv SE 8 นิ้วนะครับแกะกันเลยนะตื่นเต้นทุกครั้งครับเวลาได้แกะของอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมเป็นเสพติดการแกะของมากชอบมากเวลาได้แกะของโอ้โหข้างในมีกล่องอีกทีหนึ่งครับข้างในมีกล่องอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดึงขึ้นมาอีกนะผมว่าไม่ต้องดึงขึ้นมาหรอกครับเพราะว่าเขาแกะฝามาแล้วนะเนี่ยเปิดฝาขึ้นมาเลยก็ได้โอ้เนี่ยมันเปิดฝาขึ้นมาได้นะก็จะมีใบเสร็จแล้วมั้งครับเนี่ยมีรังไข่ทิ้งไปโอ้โหแล้วก็มีเห็นแล้วครับตัวลำโพงเดี๋ยวยกขึ้นมานะโอ้โหเบลเลอร์เลยครับเห็นเปล่าดูสิเบลเลอร์เลยให้ปลั๊กไฟมาด้วยก็แน่สิมันต้องใช้ปลั๊กไฟนี่หว่าแล้วก็ให้คู่มือครับนี่คู่มือแกะต่อโอ้โหข้างบนมันเป็นด้านๆอย่างนี้ด้วยฮะเนี่ยเป็นผิวสักๆด้านๆนะครับเป็นไงล่ะเนี่ยนะฮะ Samson Resolv SE นะครับสวยมากเลยเขาบอกว่าดอกตัวนี้เขาเรียกอะไรนะไฟเบอร์อะไรสักอย่างคาร์บอนไฟเบอร์ป่ะวูฟเฟอร์ตัวนี้ขนาด8 นิ้วนะครับตัวนี้จะมีช่องลมให้เบสออกมาด้วยป่ะมาดูกันจะชัดนะนี่เห็นเปล่าตัวนี้จะมีช่องยาวๆก็น่าจะเป็นเรื่องเสียงเรื่องอะไรเงี้ยครับดอกทวีตก็อันใหญ่ดีคือลำโพงมันอันใหญ่มากครับน่าประทับใจมากเลยไม่ได้ผมแกะข้างเดียวก็พอนะให้ผมแกะ2 ข้างผมเหนื่อยเดี๋ยวจะพลิกด้านหลังให้ดูนะ
ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะมีค่าอะไรเงี้ยพารามิเตอร์ต่างๆนะมี High Frequency Level มี Volume มีสัญญาณเข้าที่เป็นลายเป็นอันบาลานซ์อะไรเงี้ยครับเลือกโวลต์มีสวิตช์พาวเวอร์นะก็ต้องไปดูสเปครายละเอียดกันอีกทีนะอันนี้ก็อันบ็อกซิ่งคร่าวๆนะครับผมก็กะว่าจะเอามาใช้กับนี่แหละเอามาฟังเพลงเอามามิกเสียงอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ก็นะก็ใช้ไปเรื่อยๆแหละครับก็ต้องหัดใช้นะของอย่างนี้อ่ะไว้มีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆมาจะมานำเสนอนะแค่นี้แหละสวัสดีครับบ๊ายบาย